ลาที่เราไปปฏิบัติธรรมเราเคยสงสัยไหมครับว่าสภาวะของวิปัสสนาที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรมันคือการนั่งหลับตาเฉยๆการเดินจงกรมหรือแท้จริงแล้วมันคือสภาวะอะไรในจิตใจกันแม่หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก่อนแล้วค่อยทำสมาธิจากนั้นถึงจะไปทำวิปัสสนาได้แต่พวกเราเคยสังเกตไหมครับว่าในทางพระไตรปิฎกแล้วศีลสมาธิและปัญญาไม่เคยแยกจากกันเลยในการร่วมกันถอดรหัสในวันนี้เรายังคงอยู่กับซีรีส์วิปัสสนาภาวนาในพระไตรปิฎกของดร.สุพีทุ่มทองเราจะมาถอดรหัสเนื้อหาความยาวเกือบ2 ชั่วโมงในหัวข้อสภาวะและลักษณะของวิปัสสนาให้กลายเป็นการเจาะลึกข้อมูลที่ฟังเพลินเข้าใจง่ายด้วย AI มาร่วมกันไขความลับว่าวิปัสสนาที่แท้จริงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในจิตใจของเราไปถอดรหัสพร้อมกันครับสวัสดีครับทักทายผู้ฟังทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของการตั้งคำถามและหาคำตอบแบบเจาะลึกนะครับวันนี้ภารกิจของพวกเรายิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่จริงๆค่ะวันนี้ใช่ครับเพราะเราจะมานำโครงสร้างที่หลายคนมองว่าเข้าถึงยากนะอย่างคัมภีร์ธรรมสังคณีแล้วก็พระสูตรต่างๆในพระไตรปิฎกมาย่อยให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดครับเป้าหมายสูงสุดของเราในวันนี้ก็คือการหาคำตอบให้เจอครับว่าไอ้คำว่าวิปัสสนาเนี่ยในมุมมองของปรมัตถธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดแล้วแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายแล้วก็น่าสนุกมากเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงคำว่าวิปัสสนาเนี่ยภาพจำของคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงรูปแบบกิริยาอาการทางกายแบบการเดินจงกรมช้าๆหรือว่าการนั่งหลับตาใช่ไหมครับใช่ค่ะเดินช้าๆนิ่งๆอะไรแบบนั้นแต่การนำข้อมูลจากคัมภีร์ดั้งเดิมมาวิเคราะห์ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้นะคะจะพาพวกเราดันดิ่งลงไปถึงระดับสภาวะที่มันเกิดขึ้นในจิตใจจริงๆค่ะซึ่งเผลอๆอาจจะพลิกมุมมองเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมที่หลายคนเคยเข้าใจมาตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะกล่องเรื่องนี้กันทีละชั้นเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้ผู้ฟังรู้สึกว่ากำลังนั่งเลคเชอร์ที่มันหนักเกินไปเนาะได้เลยค่ะผมขอเริ่มจากคำศัพท์เบสิกก่อนเลยที่ได้ยินกันบ่อยมากๆเวลาไปวัดคือคำว่าสภาวะธรรมหรือสภาวะครับค่ะคือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยคำนี้ถูกอธิบายว่ามันคือสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขาเดี๋ยวนะครับขอผมทวนความเข้าใจนิดนึงเชิญค่ะแปลว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริงตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปให้ค่าหรือไปใส่ความเป็นเจ้าของให้มันเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับเป็นการตีความที่เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะสภาวะก็คือความจริงที่มีลักษณะเฉพาะของตัวเองมันแค่ทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยค่ะและเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยสามารถทำความเข้าใจปรากฏการณ์พวกนี้ได้คัมภีร์ในยุคต่อมาท่านก็เลยจัดระบบแผนผังของความจริงขึ้นมาค่ะเป็นเหมือนแผนผังโครงสร้างเลยเหรอครับใช่ค่ะเรียกว่าปรมัตถธรรม4ค่ะปรมัตถธรรม4คือปรมัตถธรรมเนี่ยมันคือความจริงอันสูงสุดที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามสมมุติของโลกเลยนะคะซึ่งประกอบด้วย4อย่างค่ะคือจิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพานค่ะฟังดูเหมือนเรากำลังเอาชีวิตมาแยกส่วนประกอบเป็นตารางธาตุทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับเนี่ยมีจิตเจตสิกรูปนิพพานคล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะสมมุติถ้าเปรียบเทียบให้ง่ายที่สุดนะครับจิตเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวรู้เหมือนเป็นหน้าจอทีวีเปล่าๆที่เปิดรับสัญญาณใช่ไหมครับถูกต้องค่ะจิตคือตัวที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์เฉยๆเลยแล้วไอ้คำว่าเจตสิกล่ะครับคืออะไรถ้าอิงตามการเปรียบเทียบเรื่องทีวีเมื่อกี้นะคะเจตสิกก็คือสีสันแสงเงาแล้วก็ภาพเรื่องราวต่างๆที่มันมาปรากฏขึ้นบนหน้าจอทีวีนั่นแหละค่ะตัวเนื้อหาในทีวีใช่ค่ะเจตสิกคือสภาวะที่เกิดประกอบกับจิตคอยปรุงแต่งจิตให้มีอาการต่างๆเช่นดีใจเสียใจโกรธหรือว่ามีสติค่ะจิตเป็นจอเจตสิกเป็นภาพและสีสันที่มาปรุงแต่งพอเห็นภาพนะคะส่วนรูปก็คือส่วนที่เป็นวัตถุร่างกายค่ะเป็นตัวที่ไม่สามารถรู้อารมณ์ใดๆได้เลยปิดท้ายด้วยนิพพานค่ะนิพพานนี่คือจุดสูงสุดเลยใช่ไหมครับค่ะซึ่งเป็นสภาวะเดียวที่ปราศจากการปรุงแต่งใดๆเลยหรือที่เราเรียกว่าอสังคตธรรมค่ะไม่มีการเกิดไม่มีการดับโอ้พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ทีนี้ในเอกสารระบุไว้ว่า ถ้าเราเอาสภาวะทั้งหมดนี้มากางดู มันจะมีทั้งหมด72ตัวด้วยกัน ใช่ค่ะมี72สภาวะ แบ่งเป็นจิต1สภาวะเจตสิก52สภาวะรูป18สภาวะและนิพพานอีก1สภาวะคำถามที่น่าสนุกก็คือแล้วตัวเอกของเราในการเจาะลึกครั้งนี้อย่างวิปัสสนาเนี่ยมันไปซ่อมตัวอยู่ที่พิกัดไหนใน72ตัวนี้ครับ ลองเดาดูไหมคะ ให้ผู้ฟังทางบ้านลองทายกันดูเล่นๆในใจไปพร้อมกันนะครับผมขอเดาว่ามันต้องอยู่ในกลุ่มเจตสิกแน่ๆเลยทำไมถึงคิดอย่างนั้นคะ เพราะมันน่าจะเป็นสิ่งที่เข้ามาประกอบกับจิตเข้ามาปรุงแต่งจิตให้เกิดความรู้แจ้งถูกไหมครับสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือวิปัสสนาไม่ได้อยู่ลอยๆแยกตัวออกมาเป็นเอกเทศค่ะ แต่มันคือสิ่งเดียวกับปัญญาค่ะ วิปัสสนาคือปัญญาใช่ค่ะ ปัญญาซึ่งเป็นหนึ่งในเจตสิก52ดวงนั่นเองค่ะพูดง่ายๆก็คือวิปัสสนาในทางปรมัตถธรรมเนี่ยคือปัญญาเจตสิกที่ทำหน้าที่รู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวะที่มันเป็นค่ะ อืมไม่ใช่ท่าทางการเดินหรือท่านั่งหลับตาอย่างที่พวกเรามักจะยึดติดกันนะคะโหตรงนี้แหละครับที่น่าจะเป็นจุดหักมุมสำหรับใครหลายคนเลยนะยังไงคะเพราะพอเราชี้พิกัดชัดเจนว่าวิปัสสนาคือปัญญาเจตสิกมันนำมาสู่ประเด็นความเข้าใจผิดที่ฝังลึกมากๆครับคือผู้คนมักจะถูกสอนมาว่าวิปัสสนาเนี่ยทำงานแบบฉายเดี่ยวแบบแยกส่วนใช่ไหมคะใช่ครับเหมือนเวลาเราไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมเราต้องแยกฝึกศีลให้เป๊ะก่อนพอศีลผ่านปุ๊บค่อยไปเข้าคอร์สทำสมาธิต่อพอสมาธินิ่งถึงขีดสุดแล้วค่อยสวิตช์โหมดไปเดินปัญญาทำวิปัสสนามันเหมือนการเรียนให้จบไปทีละชั้นๆเนี่ยครับตุปบาทจิตตุปบาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าการเกิดขึ้นพร้อมกันของจิตและเจตสิกค่ะกฎนี้ยืนยันชัดเจนเลยนะคะว่าการแยกฝึกเป็นส่วนๆแบบนั้นเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่ะอ้าวทำไมล่ะครับเพราะว่าปัญญาเจตสิกหรือตัววิปัสสนาเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นร่วมกับจิตที่เป็นกุศลมันไม่เคยมาคนเดียวโดดๆเลยค่ะมันพาเพื่อนมาด้วยเหรอครับใช่ค่ะมันต้องมาเป็นแพ็กเกจใหญ่เสมอคือเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันกับเพื่อนเจตสิกดวงอื่นๆด้วยค่ะเช่นผัสสะเวทนา สัญญา สติรวมถึงสมาธิด้วยค่ะเดี๋ยวนะครับเกิดพร้อมสมาธิเลยเหรอครับใช่ค่ะสภาวะทั้งหมดนี้ทำงานผสานกันในเสี้ยวขณะจิตเดียวกันเลยค่ะแยกออกจากกันไม่ได้ขออนุญาตขยายความด้วยการยกตัวอย่างเปรียบเทียบจากเอกสารที่เราได้มาเลยนะครับผมชอบอันนี้มากได้เลยค่ะมันเหมือนกับภาพจำลองของฮอลล์จากคอนเสิร์ตนะที่มีนักดนตรีบรรเลงอยู่150คนพร้อมๆกันค่ะสมมุติว่าเพลงที่บรรเลงออกมามันไพเราะมากแล้วเราเอ่ยปากชมแค่นักไวโอลินซึ่งในที่นี้เปรียบเหมือนปัญญาหรือวิปัสสนานะครับการที่เราเรียกชื่อนักไวโอลินคนเดียวไม่ได้แปลว่านักดนตรีที่เล่นเชลโลซึ่งเปรียบเหมือนสมาธิหรือมือกลองที่เปรียบเหมือนสติเขาเก็บเครื่องดนตรีแล้วเดินออกจากห้องไปนะครับใช่เลยค่ะเขายังนั่งเล่นอยู่ในฮอลล์นั่นแหละเล่นประสานเสียงกันอย่างกลมกลืนในจังหวะเดียวกันเป๊ะๆเพียงแต่เราแค่ส่องสปอตไลท์ไปที่นักไวโอลินเท่านั้นเองเป็นการขยายความที่ทำให้เห็นภาพการทำงานของสภาวธรรมได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเพราะการที่เราพยายามไปหั่นแยกมันออกจากกันในภาคปฏิบัติเนี่ยเช่นแบบจะเอาแต่ปัญญาโดยทิ้งสมาธิหรือเอาแต่สมาธิโดยไม่สนปัญญามันถือเป็นการฝืนธรรมชาติการทำงานของจิตตุปบาทเลยนะคะพอเข้าใจหลักการตรงนี้มันก็นำไปสู่ข้อสงสัยอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจมากในพระไตรปิฎกครับประเด็นไหนคะคือผมกำลังจะถามพอดีเลยว่าในเมื่อมันคือนักไวโอลินคนเดียวกันทำไมในโน้ตเพลงหรือในพระไตรปิฎกถึงมีการเรียกชื่อวิปัสสนาด้วยคำที่หลากหลายมากมายเหลือเกินครับเรื่องชื่อที่หลากหลายจากข้อมูลบอกว่ามีตั้งแต่30ไปจนถึง60กว่าชื่อเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมวิจายะสัมมาทิฏฐิปัญญาหรืออโมหะทำไมถึงต้องใช้ชื่อเยอะขนาดนี้ครับทั้งที่มันชี้ไปที่เจตสิกดวงเดียวกันแท้ๆถ้าเรามองลึกเข้าไปในบริบทของการแสดงธรรมในยุคนั้นนะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นเหมือนยอดกวีเอกของโลกค่ะยอดกวีเอกใช่ค่ะพระองค์ทรงแตกฉานทั้งในตัวสภาวธรรมแล้วก็ทรงล่วงรู้ไปถึงจริตและพื้นฐานอุปนิสัยของผู้ฟังแต่ละคนในขณะนั้นด้วยค่ะพระองค์ก็เลยทรงเลือกใช้คำหรือโวหารที่แตกต่างกันไปเพื่อให้กุญแจดอกนั้นเนี่ย
ไขเข้ากับแม่กุญแจในใจของผู้ฟังได้พอดีเป๊ะค่ะ อ๋อ มันเหมือนกับการที่เราอธิบายเรื่องน้ำให้คนต่างอาชีพฟังใช่ไหมครับ ยังไงคะ คือถ้าเราคุยกับนักเคมีเราก็เรียกว่า H2O แต่ถ้าคุยกับคนทั่วไปก็อาจจะเรียกน้ำแข็งหรือไอน้ำขึ้นอยู่กับว่าคุยกับใครในสถานการณ์ไหน เป๊ะเลยค่ะ บางคนในยุคพุทธกาลพอได้ยินคำว่าสัมมาทิฏฐิปุ๊บ จิตมันคลิกบรรลุธรรมได้เลย ใช่ค่ะ ในขณะที่บางคนอาจจะต้องฟังคำว่าธรรมวิจยะ ถึงจะสามารถแทงตลอดสภาวะได้ มันคือสุดยอดของศิลปะการสื่อสาร เพื่อดึงสภาวะเดียวกันออกมานี่เอง ถูกต้องค่ะ นี่คือเพราะปัญญาคุณอันล้ำเลิศที่ปรับภาษาให้เข้ากับผู้รับสาร โดยไม่เสียแก่นแท้ของสภาวะเลยค่ะ สุดยอดมากครับ ทีนี้เพื่อให้พวกเราเห็นภาพลักษณะการทำงานของวิปัสสนาหรือตัวปัญญานี้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายผ่านอุปมา2 ประการที่น่าสนใจมากค่ะ มีอุปมาอะไรบ้างครับ ประการแรกนะคะ ท่านเปรียบปัญญาเหมือนลูกศรของนายขมังธนูค่ะ ลูกศร ค่ะ ลูกศรที่ถูกฝึกซ้อมมาอย่างชำนาญ เมื่อยิงออกไปย่อมแทงทะลุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำไม่มีความลังเลเลยค่ะ การแทงทะลุเป้าหมายแบบลูกศรในที่นี้ มันคือการยิงศรไปปักที่ความจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คือไม่ว่าสภาวะอะไรจะปรากฏขึ้นมา ปัญญามันจะมองทะลุเปลือกนอก แล้วเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนเสมอ ถูกต้องค่ะ มันทะลุทะลวงความลวงตาไปเลย แล้วอุปมาประการที่2นะคะ ท่านเปรียบปัญญาเหมือนแสงประทีปหรือแสงสว่างค่ะ แสงประทีป ลองจินตนาการถึงห้องที่มืดมิดมานานนับปีนะคะ พอเราจุดตะเกียงสว่างขึ้นมา แสงนั้นจะทำหน้าที่ขับไล่ความมืดทำให้เราสามารถมองเห็นอารมณ์หรือสภาวะธรรมต่างๆ ในห้องนั้นได้อย่างชัดเจนค่ะ อ่ะฮะ และผลลัพธ์หรืออาการที่ปรากฏออกมาให้เห็นก็คือ ความไม่หลง หรือที่เรียกว่าอโมหะนั่นเองค่ะ อืม มันเหมือนกับตอนที่เรากำลังเดินหลงทางอยู่ในป่าทึบใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วจู่ๆก็มีคนถือคบเพลิง มาชี้ทางที่ถูกต้องให้ทำให้เราก้าวเดินออกจากป่าแห่งความไม่รู้ได้อย่างปลอดภัย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ และตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆ เพราะพอเราเห็นความสำคัญของความสว่างแบบวิปัสสนาแล้ว มันกลับนำไปสู่ข้อถกเถียงคลาสสิกในวงการนักปฏิบัติยุคปัจจุบันเลยครับ เรื่องแบ่งค่ายใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือเรามักจะเห็นการแบ่งแยกเป็นค่ายๆชัดเจนมาก ฝั่งสมถะก็บอกว่าต้องเน้นทำสมาธิให้จิตสงบ ดิ่งลึกไปเลยถึงจะดี อืม ส่วนฝั่งวิปัสสนาก็บอกว่าอย่าไปเสียเวลากับความสงบเลย ต้องมาดูความจริง ดูความเกิดดับสิถึงจะถูก เดี๋ยวนะครับ การที่เขาแบ่งแยกกันเด็ดขาดขนาดเนี้ย ตกลงว่ามันมีใครผิดใครถูกไหมครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ของพระพุทธศาสนานะคะ จะเห็นว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครผิดใครถูกเสียทีเดียวค่ะ แล้วมันอยู่ที่อะไรครับ แต่อยู่ที่ว่าเรากำลังมองชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์แทนที่จะมองภาพรวมหรือเปล่าคะข้อมูลในเอกสารอธิบายเปรียบเทียบไว้อย่างเฉียบคมมากเลยค่ะ ครับ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าทรงเหมือนนายแพทย์ใหญ่แห่งสากลโลกค่ะ เวลาที่พระองค์จะรักษาสรรพสัตว์พระองค์ทรงจ่ายยาแบบองค์รวม ยาแบบองค์รวม ก็คือมักมีองค์8ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นยาที่ดูแลครอบคลุมทั้งกาย ทัศนคติและจิตใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยกลับเลือกที่จะเรียนรู้แบบแยกส่วนใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนการแพทย์แผนปัจจุบันที่เรามีหมอเฉพาะทาง มีหมอตา หมอตับ หมอไต พอเราเรียนรู้แบบแยกส่วนปุ๊บ คราวนี้ก็เริ่มมีอีโก้ ใช่ค่ะ แล้วก็มานั่งเถียงกันเองว่า วิชาของใครคือที่สุด ใครสำคัญกว่าใคร ทั้งที่ตับกับไตมันก็อยู่ในร่างกายคนคนเดียวกันแท้ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ แท้จริงแล้วเนี่ยในคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่า สมถะกับวิปัสสนาเป็นธรรมคู่ค่ะ หรือที่ศัพท์บาลีเรียกว่า ยุคนัตถะ ๆ ยุคนัตถะ ค่ะธรรมคู่ ค่ะ สองสิ่งนี้ต้องทำงานตีคู่กันไป เจริญไปพร้อมกัน ท่านอุปมาเหมือนการเอาแอกไปเทียมวัว2 ตัว เพื่อลากเกวียนนั่นแหละค่ะ โอ้ อันนี้ชัดเจนเลย ถ้าเรามีเกวียนที่หนักอึ้ง แล้วเราใช้วัวแค่ตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นวัวสมถะหรือวัววิปัสสนา อืม เกวียนมันก็คงจะเสียศูนย์ วิ่งวนเป็นวงกลม หรืออาจจะเอียงล้มไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่มีทางที่จะวิ่งตรงไปข้างหน้าเพื่อไปถึงจุดหมายได้เลย ไม่ถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ
สมถะและวิปัสสนาจึงต้องก้าวเดินไปพร้อมๆกัน ภายใต้ร่มเงาของมรรคมีองค์ 8สินะครับ ใช่เลยค่ะ และพอพูดถึงมรรคหรือการเจริญอริยมรรคมีองค์ 8เนี่ยก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ถือเป็นการพลิกความเชื่อของหลายๆคนเลยค่ะ เรื่องอะไรครับ เพราะเรามักจะคุ้นเคยกับคำสอนที่ว่า ต้องทำศีลให้บริบูรณ์100%เสียก่อน สมาธิถึงจะเกิดได้ ใช่ครับ แล้วพอสมาธิตั้งมั่น ปัญญาถึงจะผุดขึ้นมา คล้ายๆกับบันไดที่ต้องเหยียบขึ้นไปทีละขั้นนะคะ อันนี้ขอผมสวมบทเป็นตัวแทนผู้ฟังที่กำลังสงสัยหน่อยนะครับ ยินดีค่ะ คือถ้าบอกว่าวิปัสสนาหรือปัญญาเนี่ยมันเป็นเจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตและเจตสิกตัวอื่นๆ แบบแพ็กเกจจิตตุปบาท แล้วทำไมครูบาอาจารย์สมัยก่อนถึงชอบสอนว่า ศีลสมาธิปัญญาต้องเรียงลำดับล่ะครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ สมมุติผมเป็นคนธรรมดาที่ศีลยังขาดเกินยุงก็ยังตบอยู่บ้าง แปลว่าผมหมดสิทธิ์ที่จะเข้าถึงปัญญาหรือมรรคผลเลยหรือเปล่าครับ นี่เป็นคำถามที่ล้ำลึกมากนะคะ ถ้าเราไปแกะรอยดูในพระสูตรจริงๆ จะพบความจริงที่น่าตกใจค่ะว่า ทิศทางมันกลับด้านกันกับที่คนส่วนใหญ่เข้าใจเลยค่ะ อ้าวกลับด้านยังไงครับ สิ่งที่ทำให้สติปัฏฐาน 4 ศีล สมาธิและปัญญา มีความบริบูรณ์อย่างแท้จริงได้นั้น คือตัวมรรคหรือการเจริญมรรคนั่นเองค่ะ แปลว่าต้องเดินมรรคก่อน ใช่ค่ะ ลองนึกภาพพระอริยบุคคลระดับโสดาบันดูนะคะ ท่านไม่ได้มีศีล 5ที่บริบูรณ์แบบไม่มีด่างพร้อย เพราะท่านคอยกดข่มใจตัวเอง หรือตั้งหน้าตั้งตาท่องจำศีลทุกเช้าค่ำนะคะ ถ้าท่านไม่ได้บังคับตัวเองไม่ให้ผิดศีล แล้วทำไมศีลท่านถึงบริสุทธิ์ได้ล่ะครับ ก็เพราะท่านได้เจริญมรรคจนเกิดปัญญาเห็นแจ้ง และละสังโยชน์ข้อสักกายทิฏฐิ หรือความเห็นผิดว่าเป็นตัวตนได้แล้วนั่นเองค่ะ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนมันหายไป ใช่ค่ะ เมื่อจิตมันประจักษ์ชัดว่า ไม่มีตัวตน ไม่มีเราอยู่จริงๆ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ที่เราต้องไปเบียดเบียน ขโมยของหรือทำร้ายใคร เพื่อกอบโกยผลประโยชน์มาบำเรอตัวตนที่ไม่มีอยู่จริงนั้น โอ้โห ศีลของพระโสดาบันจึงบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่ามรรคเป็นตัวทำให้ศีลบริบูรณ์ ไม่ใช่แค่ต้องรอให้ศีลบริบูรณ์ถึงจะเริ่มเดินมรรคได้ค่ะ กระจ่างเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะ เราจะเอาข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง อืม คือพอเราคุยกันมาถึงจุดที่ว่า วิปัสสนาคือปัญญาเจตสิกที่เกิดพร้อมสภาวะอื่นๆ เป็นธรรมคู่กับสมถะ และต้องขับเคลื่อนด้วยมรรคคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วไอ้สภาวะทั้งหมดทั้งมวลนี้ เวลาที่มันเกิดขึ้นจริงๆ มันไปเกิดตรงไหนของร่างกายพวกเราครับ เป็นคำถามในเชิงปฏิบัติเลยนะคะเนี่ย ครับ สมอง หัวใจ หรือว่ามันลอยอยู่รอบๆตัวเราครับ ในทางอภิธรรมมีการระบุพิกัดที่ตั้งไว้อย่างชัดเจนและเฉพาะเจาะจงมากค่ะ สถานที่เกิดของสภาวะจิตเหล่านี้ เรียกว่าหัตถยวัตถุค่ะ หัตถยวัตถุ ซึ่งเป็นกลุ่มรูปธรรมชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วหัวใจ ตรงกลางหน้าอกของเรานี่เองค่ะ ตรงกลางหน้าอกเลยนะครับ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจิตที่เป็นกุศล ปัญญาเจตสิก อริยมรรค หรือแม้กระทั่งอารมณ์ด้านลบอย่างความโกรธจัด สภาวะเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับลงที่หัตถยวัตถุนี้ทั้งสิ้นค่ะ สมมติมีใครสักคนเดินมาด่าเราแรงๆ ความโกรธที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมา มันไม่ได้เกิดที่ริมฝีปากของคนที่ด่านะคะ หรือไม่ได้เกิดที่หูของเราที่ได้ยินด้วยค่ะ แต่มันเกิดที่ไหนครับ มันถูกจุดชนวนและแผดเผาอยู่ที่หัตถยวัตถุของเราเองค่ะ โอ้โห ถ้าเรามองแบบนี้เกมพลิกเลยนะครับ พลิกยังไงคะ แปลว่าวิปัสสนา ไม่ใช่การส่งจิตออกไปวิเคราะห์คนอื่น หรือเพ่งมองสิ่งแวดล้อมภายนอกเลย ใช่ค่ะ แต่คือการดึงสติ กลับมาเฝ้าสังเกตและเรียนรู้ความจริง ที่กำลังเดือดพล่าน หรือกำลังสงบเย็น อยู่ที่กลางหน้าอก ที่ฐานของจิตตรงนี้นี่เอง ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และเพื่อให้การร่วมกันถอดรหัสในวันนี้ครอบคลุมทุกมิตินะคะ ข้อมูลจากเอกสารยังได้อธิบายถึงสมาธิภาวนา 4 แบบที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกไว้ด้วยค่ะ 4 แบบมีอะไรบ้างครับ ซึ่งหนูคิดว่ามันมีประโยชน์มากนะคะ เพราะพวกเราสามารถเอามาใช้เป็นเช็คลิสต์ตรวจสอบการปฏิบัติของตัวเองได้เลยค่ะ ว่าในขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิอยู่นี้ จิตของเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหนกันแน่ ถ้างั้นเรามาไล่เรียงทีละแบบเลยครับ เริ่มจากแบบที่ 1 มันคือสมาธิแบบไหนครับ
แบบที่ 1 เรียกว่าการเจริญสมาธิภาวนาเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันหรือทิฏฐธรรมสุขวิหารค่ะเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใช่ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ปฏิบัติจนได้ฌานจิตจะสงบนิ่ง ดิ่งลึก มีความสุขสบายแช่มชื่นในอัตภาพปัจจุบัน ตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอกชั่วคราวค่ะ อันนี้ฟังดูคล้ายๆกับการพาร่างกายและจิตใจไปเข้าสปาเลยนะครับ คือเน้นความผ่อนคลาย สงบเย็น พักผ่อนเต็มที่ อารมณ์นั้นเลยค่ะ แล้วแบบที่สองล่ะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นสมาธิแบบที่คนชอบพูดถึงกันที่ว่านั่งแล้วเห็นผี เห็นนรกสวรรค์นะครับ ใช่เลยค่ะ แบบที่ 2 คือการทำเพื่อได้ญาณทัศนะ หรือการเห็นนิมิตต่างๆค่ะ อ่า สายตาที่สามอะไรแบบนั้น ประมาณนั้นค่ะ บางคนทำสมาธิจนจิตรวมตัวแล้วเกิดแสงสว่างจ้า สามารถพัฒนาไปจนเห็นสิ่งเร้นลับ เทวดา นรก สวรรค์ ซึ่งต้องย้ำนะคะว่ามันก็เป็นผลพลอยได้ของสมาธิภาวนาแบบหนึ่งค่ะ แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดทางพุทธศาสนาค่ะ เข้าใจครับ ส่วนแบบที่สามล่ะครับ แบบที่ 3 คือการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ได้สติสัมปชัญญะค่ะ สติสัมปชัญญะ คือเน้นความรู้สึกตัวเหรอครับ ใช่ค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นคนที่เฝ้าดูจิตเก่งมาก เหมือนเป็นตำรวจจราจรที่คอยเฝ้าสี่แยกไฟแดงเลยค่ะ คือรู้เท่าทันความคิดตัวเองตลอดเวลา อืม พอความคิดจะปรุงแต่งปุ๊บ สติก็เข้าไปรู้ปั๊บ รู้ทันความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นการฝึกสติในชีวิตประจำวันที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าแบบที่สามคือตำรวจจราจรที่รู้ทันความคิด งั้นไฮไลท์แบบที่สี่ของเรา ซึ่งน่าจะเป็นวิปัสสนาที่แท้จริง มันคืออะไรครับ แบบที่ 4 คือการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อความสิ้นอาสวะ หรืออาสวัคยะค่ะ ความสิ้นอาสวะ นี่แหละค่ะคือพื้นที่ของวิปัสสนาที่แท้จริง มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การรู้ทันความคิด หรือการเสพความสุขจากความสงบนะคะ แต่มันคืออะไรครับ แต่มันคือการนำจิตที่ตั้งมั่นนั้น เข้าไปชำแหละให้เห็นการเกิดและการดับของอุปาทานขันธ์ห้าค่ะ เห็นความจริงว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนเป็นของชั่วคราว อ่าฮะ มีเหตุปัจจัยก็เกิดขึ้น หมดเหตุก็ดับไป ไม่มีแก่นสารอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวเราหรือของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ มีคำถามแวบเข้ามาในหัว เชิญค่ะ สมมุติว่าผมตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยนะ ว่าจะมานั่งคำแบบที่สี่เพื่อความสิ้นอาสวะ แต่พอนั่งไปสักพัก จิตมันดิ่งไปหลับสบาย กลายเป็นแบบที่หนึ่งหรือกลายเป็นแค่นั่งดูความคิดแบบที่สามไปซะงั้น อันนี้ถือว่าผมทำผิดหรือปฏิบัติล้มเหลวไหมครับ เป็นคำถามที่เป็นตัวแทนของนักปฏิบัติหลายคนเลยค่ะคำตอบคือ ไม่ผิดและไม่ได้ล้มเหลวค่ะ อ้าวอะครับลงอกเวที เพราะว่าธรรมชาติของจิตมันเลื่อนไหลได้ตลอดเวลาค่ะ สิ่งสำคัญคือการที่เรามีความรู้เชิงโครงสร้างแบบที่เราคุยกันในวันนี้นี่แหละค่ะ ครับ มันจะช่วยให้เรากลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ชาญฉลาดขึ้น พอจิตตกลงไปในร่องของความสุขแบบชาญ สติก็จะรู้ทันว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในแบบที่1นะ เราก็แค่รู้ทันมัน ใช่ค่ะ แล้วเราก็สามารถค่อยๆ ปรับหางเสือ ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา เพื่อพิจารณาไตรลักษณ์ เดินหน้าสู่ความสิ้นอาสวะตามแบบที่ 4 ได้อย่างถูกทิศทางค่ะ โอ้โห การร่วมกันถอดรหัสในวันนี้ มันช่วยเคลียร์เมฆหมอกแห่งความสับสนไปได้เยอะมากเลยครับ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นค่ะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจสภาวธรรม การเกิดขึ้นพร้อมกันแบบไม่แยกส่วนของจิตและเจตสิก เหตุผลเบื้องหลังชื่อที่หลากหลายของวิปัสสนา การจับคู่ทำงานประสานกันของสมถะและวิปัสสนา ค่ะ การปรับความเข้าใจเรื่องของมรรคกับศีลไปจนถึงพิกัดที่ตั้งของจิตที่หทัยวัตถุ ใช่ค่ะ เมื่อเราเปิดใจกว้างนะคะ แล้วลองมองพุทธศาสนาผ่านเลนส์ของปรมัตถธรรมอย่างลึกซึ้ง เราจะค้นพบความงดงาม ความเป็นระบบระเบียบ และความเป็นองค์รวมของคำสอนค่ะ อืม ที่ทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญา ล้วนสอดประสานสนับสนุนแล้วก็เกื้อกูลกันอย่างแยกไม่ออกเลยจริง ๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะปิดการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้นะครับ ผมมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัว และอยากฝากเป็นคำถามปลายเปิดให้ผู้ฟังทุกคน ลองนำไปใคร่ครวญต่อครับ น่าสนใจค่ะ ถ้าเราลองพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมด วันนี้พวกเรารู้แล้วว่าหัตถยวัตถุ หรือรูปธรรมเล็กๆที่บริเวณขั้วหัวใจกลางหน้าอกของเรา คือเวทีหลักที่สภาวธรรมทุกอย่างมาแสดงตัว ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธเกลียดริษยาที่แผดเผาเราให้ร้อนรุ่มกระวนกระวาย
หรือปัญญาและวิปัสสนาขั้นสูงสุดที่สามารถตัดกิเลสและพาจิตหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ทั้งสองสิ่งนี้ อืม ทั้งไฟที่ร้อนที่สุด และแสงสว่างที่เยือกเย็นที่สุด ต่างก็ใช้พื้นที่เกิดบนหทัยวัตถุที่เดียวกันเป๊ะๆคำถามคือ ในวินาทีต่อไปที่เราก้าวออกจากบ้าน แล้วเจอเรื่องกระทบกระทั่งใจ ท้องถนนที่ติดขัด หรือคำพูดที่ทิ่มแทง เราจะปล่อยให้พื้นที่เล็กๆกลางหน้าอกนี้ เป็นลานประลองอันดุเดือดของความโกรธและกิเลส หรือเราจะตั้งสติ พลิกมุมมอง แล้วใช้มันเป็นห้องทดลองแห่งแสงสว่างของวิปัสสนา เพื่อตามดูการเกิดดับของความรู้สึก เรื่องนี้คงต้องฝากให้พวกเรากลับไปสังเกตใจของตัวเองกันดูนะครับ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ส่งพลังแล้วก็ชวนให้กลับมามีสติทบทวนตัวเองได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกๆการกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันไม่ใช่อุปสรรคนะคะ แต่มันคือแบบฝึกหัดและโอกาสชั้นดีในการเรียนรู้สภาวธรรมที่แท้จริงค่ะ และสำหรับวันนี้ภารกิจการเจาะลึกข้อมูลอันเข้มข้นของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้าย และครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ แต่อย่าลืมเชิญชวนให้ผู้ฟังทุกคนช่วยกันกด subscribe กด like และกดแชร์สิ่งดีๆนี้ เพื่อเป็นกระบอกเสียงส่งต่อความรู้ที่ลึกซึ้งแบบนี้ให้ผู้อื่นต่อไปด้วยนะครับ ยิ่งแชร์มากความเข้าใจที่ถูกต้องก็ยิ่งกระจายไปได้กว้างขึ้นครับ ใช่ค่ะ มาร่วมกันส่งต่อความรู้ดีๆนะคะ และสำหรับใครที่ฟังพวกเราถอดรหัสแล้วรู้สึกค้างคาอยากจะลงลึกแบบเต็มอิ่มให้ถึงแก่นของปรมัตถธรรม สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิป YouTube นี้ เพื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของอาจารย์สุพีทุงทองได้เลยครับ อย่าลืมคลิกไปฟังกันนะคะ ผมขอย้ำเลยนะครับว่าการบรรยายในคลิปเต็มนั้น มีอรรถรสน่าติดตามมากๆ ไม่น่าเบื่อเลย และที่สำคัญที่สุด ต่อให้เป็นผู้ที่ไม่มีพื้นฐานหรือไม่รู้ภาษาบาลีมาก่อน ก็จะได้รับความรู้และเข้าใจภาษาบาลีพื้นฐาน ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติดูจิตของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ รับรองว่าคุ้มค่าเวลาแน่นอนค่ะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข และสนุกกับการเป็นผู้สังเกตสภาวะในใจตนเองอย่างชาญฉลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ